สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมคนเดิมและกันเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับอยู่กับในรีโอซ่าทีวีนะครับก็เลยจะมาเล่นเกมที่ภาพไม่ค่อยสวยแต่ทำให้ผมสนุกได้มีความสุขได้นะครับก็เกมนี้เป็นเกมตลกนะครับก็ไปเล่นกันเลยก็สัก2 ตานะครับตัวไหนดีกดนี้ดูฟ้านี่แหละนะนี่นะปุ่มฟ้าเป็นเดะปุ่มแดงมันไปกระโดดมาแล้วกระโดดต่อยมันมาดิวะมาดิมาขโมยจุฟุกะไม่มาเร็วเอาเฮดบัตไปเลยเดี๋ยวหัวมันกันได้กระโดดเอาไงเอาเฮดบัตหมัด2หมัด1 2 2ถอยก่อนมันให้ดอกกุหลาบแต่เราเจ็บได้ไงมาแล้วครับตอนนี้กระโดดใส่เหอะธรรมดาแป๊บนึงรอแป๊บดิรออะไรนี่ดูแล้วจำแล้วเรียนรู้พี่น้องดูนี่กลับไปดูน้องแม่ไปวู้มาได้ข่าวว่าเป็นโจรต้องเจอผมลูกผู้ชายบันชั่วไม่ใช่บันดีนะบันชั่วมาแล้วโดนถีบบิวเป็นสายลมเลยกระโดดมันเตะผมกลางอากาศได้ไงแบบนี้มันหยามกันไปแล้วมันใช่ท่าไม่ตายผมฮัลโหลนี่อะดูได้อะดูนี่มาดิเลยอัปเปอร์คัตคู่มันทันเลยแพ้เลยนะมารอบหนึ่งรอบตัดสินนะครับมันเอาแส้สีม่วงเป็นเกสหรือเปล่าอัปเปอร์คัตไม่โดนดอกกุหลาบไม่เอาเว้ยมันไม่นี่มันนี่ได้ธรรมดาก็ได้บ้ามคนธรรมดาทำไม่ได้ตัวเป็นชุดเลยผมต้องชนะให้ได้มานี่เลยอัปเปอร์คัตหรือเด็กคัตโอ้จะได้แล้วผมนี่แหละจะได้มาเร็วมาตายแม่วิธีอยู่เด็กๆนี่จะชนะนะเร็วนั่นแหละแกชนะแล้วได้อะไรวะเนี่ยดูอะไรวะไหนเจอดูบ้าเลยเหรอเนี่ยกางเกงไงก็แต่ไม่ได้เสร็จนะครับ